บางท่านก็สามารถที่จะสมาทานศีลได้เพียงศีลห้าเกินกว่าห้าก็ไม่สามารถที่จะรักษาได้แล้วเรื่องนี้ที่จริงก็เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปสำหรับผู้สนใจผู้ไม่สนใจก็จะโมอยู่บ้างอาจจะไม่แจ่มแจ้งคุณค่าที่จะขอตุ่มขยายความออกไปบ้างแต่ว่าในตัวเรามีอะไรคือเว้นจากสิ่งเหล่านี้5 ประการเป็นการถืออย่างธรรมดาผู้ชนคนโดยทั่วไปถ้าหากว่าไม่มีศีล5 ประการนี้แล้วถ้าจะกล่าวได้ว่าเป็นคนแต่เป็นปุถุชนที่ยังหนาแน่นด้วยกิเลสมากเหลือเกินเรียกว่าคนยากหรือจะเรียกว่าเป็นมนุษย์คือสูงขึ้นมากว่าเป็นบุคคลธรรมดาก็ต้องมีศีล5 เป็นข้อคือคำเท็จสุราและเมรัยนั้นก็เว้นได้เด็ดขาดเมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้วก็จะเห็นได้ว่าคนเราที่เป็นมนุษย์นั้นสามารถที่จะรักษาศีล5ได้มันไม่ใช่ปกติอย่างนั้นก็ทำให้คนที่สามารถ